เจริญพรพุทธศาสนิกชนที่กำลังรับชมในขณะนี้หลวงปู่ได้มาพบปะพูดคุยกับบรรดาท่านผู้ชมทั้งหลายในวาระโอกาสที่หลวงปู่ได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่สหรัฐอเมริกาบ้านขันติธรรมสาขาเล็กเอลสนอซึ่งมีพุทธศาสนิกชนได้มีความศรัทธาเลื่อมใสร่วมกันบริจาคสมทบทุนเพื่อที่จะให้ได้เป็นสถานที่เป็นที่พักพิงของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งในสหรัฐอเมริกาที่เป็นประชาชนคนไทยและชาติอื่นๆก็ได้เข้ามาพึ่งพาอาศัยได้ในการพึ่งพาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะทำให้จิตใจของเขาทั้งหลายเหล่านั้นเข้าสู่ความสงบความสุขอย่างแท้จริงวันนี้หลวงปู่ก็อยู่ในบรรยากาศยามค่ำคืนที่บ้านขันติธรรมเล็กเอลซินอร์สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้มาพูดคุยกับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนำพาท่านทั้งหลายให้ได้รู้จักตามนโยบายที่หลวงปู่ได้กำหนดเอาไว้ก็คือให้มีการดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระองค์ให้ตรงตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันกาลโดยเฉพาะสมัยนี้เป็นกึ่งพุทธกาลที่หลวงปู่ต้องให้ความสำคัญมากเลยทีเดียวในการที่จะนำหลักธรรมของพระพุทธองค์นั้นเข้าสู่จิตใจของเหล่าพุทธศาสนิกชนบรรยากาศยามค่ำคืนก็เป็นบรรยากาศที่เราทุกคนอาจจะมองเห็นถึงความสงบความเยือกเย็นที่จะซาบซ่านเข้ามาสู่จิตใจของท่านผู้ชมทั้งหลายแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าต่างหากที่เป็นจุดซาบซึ้งที่จะเข้าสู่จิตใจของเราท่านทุกคนเพื่อให้เข้าถึงฐานะแห่งความสงบอันตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวและเข้าถึงฐานะแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามรอยธรรมของพระพุทธเจ้าภารกิจของหลวงปู่เนนคำจัตติโกจึงเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากในยุคโลกาภิวัตน์ที่หลวงปู่กำลังดำเนินงานอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งในขณะนี้หลวงปู่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ได้รับแรงใจสายศรัทธาจากเหล่าพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากที่ได้ให้ความเลื่อมใสศรัทธาแล้วขึ้นมาอย่างบ้านขันติธรรมบนยอดเขาเมืองเล็กเอลซินอร์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ดำเนินงานเผยแผ่ศาสนธรรมเวลาญาติธรรมเข้ามาหลวงปู่ก็ได้ให้ธรรมะและก็อบรมชี้แนวทางให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องดีงามและตรงตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะวันนี้ก็มีสื่อทาง LA หรือลอสแองเจลิสที่ได้เข้ามาสัมภาษณ์เพื่อให้ทราบถึงเหตุผลอันหลวงปู่ได้มีเจตนารมณ์ว่าการขยายสาขาไปทั่วโลกและทั้งในประเทศด้วยนั้นมีจุดประสงค์เพื่ออะไรพระพุทธศาสนาในยุคกึ่งพุทธกาลนี้ขาดอะไรเราเป็นกุลบุตรของพระพุทธองค์แม้จะเกิดห่างไกลจากพระองค์มานานแสนนานแต่ภารกิจหน้าที่ของเราก็ไม่ต่างจากพระคุณเจ้าผู้เจริญหรืออุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งสี่เหล่าที่เคยมีแล้วตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลปัจจุบันการจึงมีหน้าที่ที่ไม่แตกต่างกันการนำพระพุทธศาสนาเข้าสู่ภูมิประเทศอื่นจิตวิญญาณแห่งความเชื่อของชาติพันธุ์อื่นนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนดั่งสมัยพุทธกาลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีการแสดงปฐมเทศนาโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5และปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็ได้นำเอาสิ่งที่ตัวเองนั้นเกิดดวงตาเห็นธรรมตามที่ได้สดับจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไปเผยแผ่แล้วก็มีการขยายสาขาของการเป็นผู้ได้บรรลุธรรมเป็นผู้รู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าจนพระพุทธศาสนานี้ได้เจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันหลายชนชาติในเส้นทางสายไหมที่อารยธรรมความเชื่อ
หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นได้แผ่กระจายจากชมพูทวีปมาถึงประเทศไทยหรือสุวรรณภูมิที่เป็นศัพท์โบราณที่เรารู้จักกันในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในแถบเอเชียก็เริ่มเกิดจากการที่มีภิกษุในครั้งสมัยพุทธกาลและหลังพุทธกาลนั้นได้ร่วมกันนำเอาพระพุทธศาสนาเข้าสู่ดินแดนถิ่นฐานบ้านเกิดของเราในปัจจุบันนั่นก็คือบรรพบุรุษเป็นผู้นำเอาสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดอันพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบด้วยพระองค์เองตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันกาลนี่ก็คือเหตุผลแห่งความจริงที่เกิดขึ้นแล้วในโลก 2,500 กว่าปีวันนี้คืนนี้ก็เป็นกึ่งพุทธกาล 2,500 กว่าปีเป็นปัจจุบันกาลที่หลวงปู่ได้มานั่งพูดคุยในรายการของวันนี้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพื่อเป็นกำลังใจให้เราท่านทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันโลกให้เป็นผู้ที่อยู่โดยความไม่ประมาทแล้วก็รู้เห็นตามเป็นจริงในสภาพชีวิตธรรมชาติแห่งการเกิดที่เราเกิดขึ้นมาแล้วสามารถปล่อยวางส่งคืนทำใจให้เป็นกลางไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับของร้อนอย่างเช่นอาสวะกิเลสความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิภารกิจหน้าที่สำคัญส่วนนี้นี่เองก็คือการเข้ามาซักฟอกสภาพจิตใจของตัวเราเองอย่างหลวงปู่ก็ซักฟอกจิตใจของหลวงปู่ให้ขาวสะอาดบริสุทธิ์ด้วยอำนาจศีลอำนาจธรรมด้วยอำนาจคุณงามความดีด้วยจิตสำนึกที่เป็นกุศลก่อให้เกิดกุศลวาสนาเข้ามาประดิษฐานอยู่ในดวงจิตดวงใจของเราปัจจุบันนี้หลวงปู่จึงเน้นหนักมากที่สุดเพื่อการนำพาศาสนิกชนทั่วโลกให้เป็นผู้ได้เข้าถึงแก่นธรรมอย่างแท้จริงค่ำคืนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่มีเหล่าพุทธศาสนิกชนอาจจะกำลังทำการทำงานอาจจะกำลังพักผ่อนเพื่อเตรียมที่จะตื่นขึ้นมาเช้าวันใหม่ในการดิ้นรนต่อสู้แสวงหาสิ่งที่จะเอื้อประโยชน์แก่ชีวิตของตนเองตามธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาต้องดิ้นรนขวนขวายแต่อีกในแง่มุมหนึ่งอาจจะมีหลายคนหลายท่านกำลังมีความทุกข์โทมนัสในเหตุการณ์ชีวิตของตนเองที่ประสบกับปัญหาทุกคนก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาจึงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักการพินิจพิจารณารู้จักการเข้าใจตนเองและคนอื่นเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนานี้จึงเป็นที่พึ่งพิงทางด้านจิตใจท่านทั้งหลายที่มีความเดือดร้อนใจกระวนกระวายใจด้วยเหตุอันใดก็ตามถ้าหากเราเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาธรรมะของพระองค์เข้ามาคิดมาพิจารณาเราก็จะสามารถรอดพ้นจากปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นได้โครงการหลักๆที่หลวงปู่ดำเนินงานอยู่ที่ประเทศไทยที่เราได้ดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบันนี้สำคัญก็คือการเทศนาสอนหรือว่าเทศสอนอบรมแก่ญาติโยมทั่วทั้งประเทศภารกิจที่เมืองไทยนี้หนักมากพอสมควรจริงอยู่ว่าหลวงปู่อาจจะเดินทางโอ้โหลูกศิษย์บางคนเห็นหลวงปู่เดินทางทั้งพระเนนฆราวาสติดตามรถยนต์อะไรทั้งทางเครื่องบินทางเฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆมากมายแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าในการเดินทางแต่ละครั้งนั้นต้องประสบกับความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราไปได้อย่างไรทุกคนทุกรูปองค์ที่เดินทางติดตามหลวงปู่นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่สนุกมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดความสุขแต่ทุกคนต้องเร่งรัดให้ทันเวลาทุกคนต้องไปเพื่อประโยชน์สุขของพุทธศาสนิกชนดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงยังความสุขให้เกิดขึ้นแก่มนุษย์มิตรและเทวดาทั้งหลายนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ยึดถือว่าเราต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ความสุขของพุทธศาสนิกชนต่างหากเป็นความสุขที่เราต้องการให้เกิดขึ้นแม้เราจะมีความทุกข์เวทนาอยู่เราก็ไม่ท้อถอยสำคัญคือเวลาให้กับญาติโยมทั่วประเทศทั่วโลกนั้นมีความสำคัญมากที่สุดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นภารกิจบางครั้งเนี่ยพระเนนในขบวนนี่แทบจะลงจากรถไม่ได้จอดไม่ได้ปวดเบาปวดหนักก็ต้องอดทนแล้วก็ไปให้ทันพิธีการต่างๆการเดินทางก็ใช้เวลานานพอสมควรบางทีก็เดินทางโดยเครื่องบินไป
เทศนาสอนญาติโยมในต่างประเทศต่างแดนอย่างที่ไปมาเลเซียบ้างไปหลายๆประเทศอย่างที่อเมริกานี้ก็เช่นเดียวกันใช่ว่าเราจะมีความสุขความสบายแต่เราอุทิศตนเองเพื่อพระพุทธศาสนานี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดโครงการหลักๆที่หลวงปู่ได้นำมาเรียนบอกแก่ชาวพุทธในสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกในปัจจุบันนี้วัดป่าขันติธรรมเราก็ได้ดำเนินงานก่อสร้างองค์พระแก้วมรกตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกดังที่ในรูปที่หลวงปู่ถืออยู่นี้ก็คือเป็นองค์พระแก้วที่เราได้ดำเนินงานก่อสร้างมาทั้งหมดปีกว่า2 ปีนะและก็ปัจจุบันนี้สิ้นงบประมาณไปแล้ว150 กว่าล้านบาทองค์พระนี้มีความสูงทั้งหมดนี่ตั้งแต่ฐานพื้นดินขึ้นไปประมาณ20 กว่าเมตรนะหน้าตักจากหัวเข่าขององค์พระกว้าง15 เมตรความสูงส่วนองค์พระที่เป็นหยกเขียวเนี่ยความสูงทั้งหมด18 เมตรนี่ก็คือเป็นภาพที่หลวงปู่นำมาแจกให้กับพุทธศาสนิกชนในสหรัฐอเมริกาเพื่อให้เขาได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าปัจจุบันนี้วัดป่าขันติธรรมนำโดยหลวงปู่เนนคำชติโกได้ดำเนินการก่อสร้างองค์พระแก้วนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนในขณะปัจจุบันนี้ก็ได้เตรียมที่จะทำการก่อสร้างมหาวิหารครอบองค์พระแก้วมหาวิหารครอบองค์พระแก้วนี้เป็นส่วนสำคัญยิ่งในวัดป่าขันติธรรมที่เราดำเนินงานก่อสร้างองค์พระแก้วมาจนแล้วเสร็จกว่า 95% ในปัจจุบันเพราะโครงการต่อไปนั้นก็คือการทำเครื่องทรงทองคำองค์พระแก้วที่จะนำเครื่องทรงทั้ง3ฤดูนี้เตรียมขึ้นประดิษฐานบนองค์พระซึ่งเป็นทองคำแท้ 100% ประดับด้วยเพชรนินจินดาถ้าหากเราไม่สร้างมหาวิหารซะก่อนการที่จะนำเครื่องทรงทองคำและเพชรนินจินดาต่างๆขึ้นประดับองค์พระถวายเป็นพุทธบูชาในที่โล่งแจ้งอาจจะไม่ปลอดภัยและลำบากในการที่จะดูแลรักษาเป็นอย่างยิ่งหลวงปู่จึงได้กำหนดให้มีงานวางศิลาฤกษ์สร้างมหาวิหารครอบองค์พระแก้วขึ้นมาโดยได้ประกาศรับเจ้าภาพร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายสร้างเสามหาวิหารเฉพาะภายในทั้งหมด199 ต้นและภายนอกอีกหลายร้อยต้นก็คือภายนอกเป็นเสาโชว์ภายนอกที่เกี่ยวกับประดิษฐานอยู่รอบมหาวิหารเขาเรียกเสาวิหารคตปัจจุบันก็ยังเปิดรับบริจาคในราคาต้นละ 300,000 บาทส่วนภายในวิหารนั้นเจ้าภาพเต็มหมดแล้วนะเราเปิดรับบริจาคเพียงแค่ระยะเวลา2 เดือน199 ต้นต้นละ 300,000 เต็มอย่างน่าอัศจรรย์นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าพุทธศาสนิกชนนั้นจะร่วมแรงร่วมใจกันเป็นจำนวนมากสำหรับโครงการสร้างมหาวิหารเนี่ยเราเริ่มจากเสาอย่างในแผ่นกระดาษที่หลวงปู่ถืออยู่นี้ก็คือเป็นใบจองเสามหาวิหารในปัจจุบันญาติโยมก็ยังมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะเสาวิหารคดรอบนอกยังมีอีกหลายร้อยต้นที่เราสามารถที่จะแสดงเจตจำนงความศรัทธาในการรับเป็นเจ้าภาพโดยสามารถติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้กับกองงานเลขานุการในองค์หลวงปู่เนนคำตามจุดประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ได้นำเรียนให้ทราบแล้วไม่ว่าจะเป็นที่บ้านขันติธรรมเล็กอาร์เซนอลสหรัฐอเมริกาหรือว่าจะเป็นที่วัดป่าขันติธรรมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษหรือจะเป็นในส่วนของบ้านขันติธรรมสาขาในกรุงเทพมหานคร